ที่กว้างใหญ่มีขุนเขาให้คนปีนป่ายอยากจะไปให้ไกลสิ่งดีๆการส่งเสริมสุขภาพกลุ่มวัยเราได้แนวทางในการดูแลส่งต่อเด็กปฐมวัยเด็กวัยเรียนที่มีปัญหาในส่วนของพฤติกรรมล่าช้ารวดเร็วขึ้นไม่ต้องไปรอที่หน่วยบริการสาธารณสุขวัยทำงานมีองค์กรไร้ภูมิต้นแบบมีการให้รางวัลเจ้าหน้าที่ที่ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมได้มีตำบลลองเทอมแคร์ต้นแบบดูแลผู้สูงอายุที่ถูกทอดทิ้งมี CMCG ครอบคลุมปี 61 จะดำเนินการส่งเสริมสุขภาพภายใต้ปฏิญญาเฮปเพนเน้นบูรณาการร่วมกับหน่วยงานอื่นเน้นเด็กปฐมวัยมหัศจรรย์พันวันวัยเรียนวัยรุ่นสูงดีสมส่วนแล้วก็ทักษะการใช้ชีวิตวัยทำงานเน้นการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสุขภาพผู้สูงอายุขับเคลื่อนชมรมแล้วก็ตำบลลองเทอมแคร์ส่งเสริมครอบคลุมทุกกลุ่มวัยสู่เซลล์แคร์เชิงประจักษ์เราทำได้ไลฟ์เฮปเพนอยู่อย่างพอเพียงใกล้ตัวความสุขยังมีอยู่อย่างพอดีไม่มีความทุกข์ร้อนในใจการขับเคลื่อนการดูแลสุขภาพภายใต้คณะกรรมการพัฒนาคุณภาพชีวิตด้วยการนำของผมมีสาธารณสุขเป็นตัวหลักเชิญองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกำนันผู้ใหญ่บ้านอสม.แกนนำหมู่บ้านมาร่วมความสุขมวลรวมของประชาชนถือเป็นหัวใจสำคัญมานั่งเป็นผู้นำให้ทุกภาคส่วนทำงานกันอย่างมีความสุขปฏิบัติได้จริงในพื้นที่อาศัยกลยุทธ์พนมเป็นคอมมิตเมนต์ร่วมกันพอปานคือการพัฒนาบุคลากรเครือข่ายให้มีความรู้เข้าใจนอหนูคือความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันเป้าหมายก็คือมอม้าคือมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนเกิดความสุขรอยยิ้มตอนนี้ที่เร่งรัดคือกลุ่มผู้สูงอายุดูแลตัวเองไม่ได้ทีมทั้งภาครัฐและประชาชนไม่มีใครตกหล่นมีการติดตามดูแลพร้อมทีมสาวิทยาการทุกเรื่องต้องนำมาสู่การพูดคุยประจำเดือนทำเป็นวาระติดตามประเมินเมื่อประสบผลสำเร็จขยายผลต่อยกย่องเกิดความภาคภูมิใจกลุ่มอื่นๆเขาก็อยากทำด้วยนะครับก็ขยายวงสู่เป้าหมายกลยุทธ์พนมมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนยุทธศาสตร์พนมเน้นพชอ.มุ่งสู่ความสุขมวลรวม Life Happen คำตอบที่ต้องการพชอ.เป็นกลไกขับเคลื่อนการดูแลผู้สูงอายุระยะยาว Long Term Care ภายใต้กลยุทธ์พนมแคร์ทีมมีคีย์เวิร์ดการส่งเสริมป้องกันฟื้นฟูโรงพยาบาลเป็นศูนย์กลางมีข้อตกลงของผู้สูงอายุนำนวัตกรรมใหม่ๆมาใช้การมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่ายบริหารจัดการโดย 3M สูงวัยสุขภาพดีด้วยวิถีพนมไลฟ์แฮปปี้ตำบลต้นยวนแล้วก็ตำบลคลองสะอุ่นเป็นตำบลนำโรคลองเทอมแคร์ดำเนินการควบคู่ไปกับ PCC ทำให้ผู้ป่วยได้รับการดูแลแบบองค์รวมโดยทีมสหวิชาชีพลองเทอมแคร์สู่ PCC Life Happen พนมแคร์ทีมการบริหารจัดการอย่างบูรณาการคนเงินวิธีการและก็ต้นทุนทางสังคมมีคณะกรรมการในการรองรับ Long Term Care มีการอบรม CG CM มีเงินทำงาน Long Term Care มีกองทุนหลักประกันสุขภาพมีงบประมาณที่สนับสนุนผ่านเทศบัญญัติท้องถิ่นพร้อมก้าวไปกับพนมแคร์ทีม Life Happenองค์การบริหารส่วนตำบลต้นยวนดูแลเรื่องการใช้จ่ายดูแลผู้สูงอายุจัดทำแผนพัฒนาสุขภาพทุกปีมีเครือข่ายมาร่วมกันพัฒนามีอสม.รปสต.ผู้สูงอายุได้จัดทำโรงเรียนผู้สูงอายุให้ผู้สูงอายุร่วมกันมีเครือข่ายเทศบาลใกล้เคียงก็ได้มาดูตัวอย่างแล้วเอาไปจัดส่วนหนึ่งองค์การบริหารส่วนตำบลอนุมัติผ่านสภามาเพื่อที่จะไปดูแลเกี่ยวกับสุขภาพของคนตำบลต้นยวนปี 61 จากขับเคลื่อนต่อยอดสร้างสถานที่โรงเรียนผู้สูงอายุรองรับผู้สูงอายุที่เยอะขึ้นคนเป็นศูนย์กลางประชาชนมีส่วนร่วมสู่การพัฒนาสุขภาพที่ยั่งยืน Life Happen เคยชินที่เราเคยหลงลืมไปนาน ทำยังไงกลุ่มติดบ้านนะครับให้ติดสังคมเราประยุกต์ฤาษีดัดตนมาใช้ปกติจะมีท่าและชื่อซึ่งมันยากมากก็เลยประยุกต์8ท่าผู้ป่วยอาการข้อติดบริหารสมองได้สมาธิแล้วครับได้เรื่องเป็นประโยชน์มากเรา
อาศัยเข้าถึงเข้าใจครับไปบ่อยๆนะครับแล้วก็ทำให้คนไข้รอดพ้นจากภาวะวิกฤตรู้สึกประทับใจครับผม ได้ป้าก็ไปช่วยดูแลเขาเหมือนลูกเหมือนหลานเราทำได้พาเข้าห้องน้ำล้างก้นให้ทำแบบเหมือนกับว่าพ่อแม่เราเขากลับมาช่วยเหลือตัวเองได้เขาบอกว่าดีใจที่มี 4G ไม่ได้ว้าเหวประจับใจที่จุดน้ำตาไหล 4G 4.0 ไลฟ์แอปเป็น ในใจของคนรู้จักเพียงพอ ภูมิใจมากที่ไม่ต้องติดบ้านติดเตียงถูกลืมในสังคมของลูกหลาน เรามีการประชุมกันทุกเดือนมีกิจกรรมต่างๆ มากมายความสำเร็จโรงเรียนผู้สูงอายุมีประโยชน์มากมายแก่ผู้สูงอายุชมรมของเรามีชาปนกิจการออมประจำเดือนกองทุนสวัสดิการเพื่อบรรเทาทุกข์ผู้สูงอายุสูงวัยสุขภาพดีที่พนมไลฟ์แอปเปิล ความมุ่งมั่นยังมีอยู่ยัง ได้นำเอาปริญญาศรีวิชัยมาเป็นกรอบกำหนดยุทธศาสตร์ขับเคลื่อนการส่งเสริมสุขภาพทุกกลุ่มวัยภายใต้ความจำกัดของเงินงบประมาณได้ใช้กลไกพชอ.บูรณาการทรัพยากรแก้ปัญหาขาดคนขาดเงินท่านในอำเภอเนี่ยท่านได้ให้การสนับสนุนได้ดึงภาคีก็คือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกำนันผู้ใหญ่บ้านอาสาสมัครสาธารณสุขอาสาสมัครพัฒนาชุมชนเข้ามามีส่วนเกี่ยวกิจกรรมสำคัญในการสร้างความตระหนักรู้ในส่วนของการส่งเสริมสุขภาพให้ต่อเนื่องและยั่งยืนตัวอย่างที่ดีมันมีค่ามากกว่าการสอนยุทธศาสตร์หนึ่งคือบุคลากรสาธารณสุขต้องเป็นแบบอย่างที่ดีทางด้านสุขภาพในทุกมิติการออกกำลังกายการรับประทานอาหารนะครับการควบคุมน้ำหนักตัวหรือการเลิกสูบบุหรี่หรือการเลิกดื่มสุราการปฏิบัติตามกฎจราจรอย่างเคร่งครัดกิจกรรมที่ก้าวหน้ามีความภาคภูมิใจคือการพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุนี่อย่างครบวงจรนะครับตั้งแต่การให้มีชมรมผู้สูงอายุหรือองค์การบริหารส่วนตำบลต้นยวนเป็นแบบอย่างให้การสนับสนุนก่อสร้างโรงเรียนผู้สูงอายุต้นยวนแสดงให้เห็นว่าเป็นการเชื่อมโยงแล้วก็ผ่องถ่ายนโยบายการดูแลสุขภาพนี่คือภาพที่ควรจะเป็นภาพฝันที่สูงสุดของกระบวนการการดำเนินงานทางด้านสุขภาพในปี 2561 ประเด็นสำคัญที่เรามุ่งเน้นพัฒนาก็คือป้องกันและดูแลอุบัติเหตุทางด้านการจราจรในลักษณะของเครือข่ายสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักท่องเที่ยวรวมทั้งพี่น้องประชาชนปฏิญญาศรีวิชัยใช้กลไกพชอ.ต้นแบบเฮลลีเดอร์สู่อำเภอสุขภาพดีไลฟ์แฮปเป็นภายใต้ฟ้าที่กว้างใหญ่มีคุณค่าง านอนามัยสิ่งแวดล้อมจังหวัดสุราษฎร์ธานีดำเนินงานอนามัยสิ่งแวดล้อมขับเคลื่อนร่วมกันทุกระดับเครือข่ายด้านสาธารณสุของค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในองค์กรภาคประชาชนและด้านสุขาภิบาลอาหาร Green and Clean Hospital ของโรงพยาบาลสังกัดสาธารณสุขทั้งหมด Green Community และก็ EHA การจัดระบบบริการอนามัยสิ่งแวดล้อมในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเพื่อลดผลกระทบที่มีต่อสุขภาพจากสิ่งแวดล้อมมีตำบลตะกุกใต้อำเภอวิภาวดีเป็นชุมชนนำร่องต้นแบบเป็นแหล่งเรียนรู้จัดการเรื่องขยะยุทธศาสตร์ดีชีวีมีสุขทุกชีวิตปลอดภัยภายใต้สิ่งแวดล้อมที่ดี Life Happen ท้องฟ้าหน้าบ้านเรานั้น วิภาวดีทุกภาคส่วนของเราจะมาคุยกันทุกเรื่องทุกสัปดาห์เรื่องคุณภาพชีวิตของคุณเรามีคณะทำงานพชอ.เป็นแรงหนุนการดำเนินงานขับเคลื่อนไปได้เร็วขึ้นเราได้ประสบความสำเร็จเรื่องปัญหาขยะที่บ้านปากหลาวปัญหาไข้เลือดออกนะครับในช่วง3 ปีย้อนหลังมานะครับไม่เกิดกับพี่น้องชาวบ้านปากหลาวทั้ง31หมู่บ้านจะขยายผลต่อเนื่องไปเชื่อมโยงร้อยเรียงระบบสุขภาพประชาชนเป็นศูนย์กลางไลฟ์แฮปปี้ ในส่วนของอำเภอวิภาวดีขับเคลื่อนภายใต้พชอ.ได้ใช้ความเป็นผู้นำของทุกคนสร้างการมีส่วนร่วมทำให้กิจกรรมในเรื่องของการจัดการขยะอันจะส่งผลทำให้หมู่บ้านเห็นผลลัพธ์ดีมากไม่เกิดไข้เลือดออกได้รับรางวัลเกิดความยั่งยืนประสานเชื่อมโยงสร้างการมีส่วนร่วมระบบสุขภาพยั่งยืนไลฟ์แฮปเป็นความมุ่งมั่น
นั้นยังมีอยู่ ยังต้องสู้ต้องทำทุกอย่าง เครือข่ายสุขภาพอำเภอวิภาวดีได้ทบทวนปัญหาในอดีตมาวิเคราะห์การดูแลผู้ป่วยนะครับในเรื่องของการส่งเสริมสุขภาพ พบว่าแม่และเด็กการฝากครรภ์คุณภาพต่ำใช้เรื่องนี้ขับเคลื่อนพัฒนาศักยภาพของเครือข่ายทั้งรปสต.อสม.ให้ความสำคัญในเรื่องของการจัดการขยะมีการคืนข้อมูลให้กับชุมชนมีหมู่บ้านตัวอย่าง แล้วก็มีเรื่องของการจัดการขยะที่มีประสิทธิภาพความสำเร็จผู้ใหญ่ชัยชาญเนี่ยก็ให้การตอบรับ แล้วก็ได้นำปัญหาส่วนนี้ไปพัฒนาในส่วนของหมู่บ้าน องค์กรมาตรฐานการจัดการสุขภาพชุมชนเข้มแข็งและยั่งยืน Life Happen แนวคิดจากท่านผู้ใหญ่ชัยชาญร่วมกับภาคีเครือข่ายมาร่วมดำเนินการก่อเกิดวินัยการทิ้งขยะบ้านปากเหลาครับไม่มีผู้ป่วยไข้เลือดออกมา5 ปี จากนโยบายสาธารณะสู่วินัยชุมชนอย่างเป็นรูปธรรม Life Happen ก็แรงบันดาลใจทำขยะประชุมรวมกับกรรมการหมู่บ้านวางนโยบายวางหลักเกณฑ์ว่าจะทำอย่างไรนะครับให้ขยะเนี่ยได้หมดไปมีคณะกรรมการขยะขุดลุ่มขยะถูกครัวเรือนซื้อทั้งขยะขนาดเล็กให้ถูกลังกำจัดขัดกรองขยะเปียกเราก็ระบายขยะแห้งใส่ทั้งขยะรีไซเคิลทำอุปกรณ์แต่ละบ้านนะครับใส่ไว้ขยะอันตรายเก็บรวมมาไว้ที่ศาลาหมู่บ้านอบตเอาไปกำจัดทุกวันศุกร์รวมกันเก็บขยะฟั่มลูกน้ำยุงไล่มีกฎระเบียบชุมชนหมู่บ้านสะอาดความเป็นอยู่ของชาวบ้านนะครับมันดีขึ้นบ้านสะอาดสิ่งรบกวนไม่มีชาวบ้านมีความสุขตอนนี้เนี่ยเราก็ได้ทำโทรต้นแบบไว้3 ครัวมีวิธีการกำจัดขยะมีวิธีการเก็บหวังว่างของผมได้ทำเครือข่ายกับหมู่บ้านใกล้เคียงตำบลใกล้เคียงทำเรื่องกำจัดขยะสิ่งแวดล้อมดีสุขกายบายใจไลฟ์เอฟเฟนในภาพรวมที่ผ่านมาของจังหวัดสุราษฎร์ธานีในปี 2560 ถือได้ว่าจังหวัดสุราษฎร์ธานีมีผลงานดีเด่น Best Practice มากมายก็จะมีการรวบรวม Best Practice ทั้งหลายนะครับแล้วก็นำมาเป็นต้นแบบแล้วก็มีการจัดให้มีเวทีในการที่จะเผยแพร่ให้ครอบคลุมทุกๆพื้นที่ทำให้การดำเนินงานต่างๆสามารถทำได้อย่างรวดเร็วโดยที่ไม่ต้องมีการเรียนรู้ใหม่ๆในปี 2561 กลับมาเองกายซบลงแนบอุ่นไอดินสู่ความ